ตามแฟนมาอะไรนี่ครับติดแฟนประมาณนั้นหมาเด็กเป็นแบบฟิลไทป์หมาเด็กขี้อ้อนเลยนะครับแบบติดแฟนแบบที่สุดรู้สึกว่าการเป็นครูแม่งแบบเหนื่อยจริงอะไรเนี่ยที่อยากให้แบบลูกศิษย์ได้ดีเลยนะครับคิดอะไรอยู่ในหัวตลอดเวลาแล้วจะมีอะไรใหม่ๆมาหลอกล่อเด็กได้ตลอดเวลาก็เรียกว่าเป็นแนวใหม่ๆซีซั่นใหม่ๆเพื่อเซนต้าแล้วกันมุมใหม่ของพวกเราจริงเป็นทางที่ไม่ถนัดเลยเรื่องเนี้ยเป็นเรียกว่าเป็นเวย์ใหม่ๆที่แฟนคลับจะได้ดูกันใช่นอนครับเรื่องนี้คือน่ารักเต็มข้อเลยครับเต็มชีวิตเราไปส่วนของเพิร์นฮะรับบทเป็นภพเมฆฮะในเรื่องรักครูทั่วโลกครับสวัสดีครับผมแซนต้านะครับรับบทเป็นครูโซล่าครับสวัสดีครับเคครับรับบทเป็นครูจี้ครับสวัสดีค่ะแซมมี่ค่ะรับบทเป็นครูสดชื่นค่ะซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวแบบคอมเมดี้ใช่ไหมคะตลกสดใสคอมเมดี้เป็นดราม่าคอมเมดี้คอมเมดี้ใช่ครับรอมคอมประมาณหนึ่งใช่ครับแล้วเราเป็นครูใช่ไหมคะคาแรคเตอร์ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะคาแรคเตอร์ผมเมฆก่อนเลยกันเอาคาแรคเตอร์ตัวละครครับได้ครับภพเมฆนี่มีอยู่ ภพเมฆเป็นคนที่เรียกว่าติดแฟนมากจริงๆเป็นคนไม่ได้ชอบเด็กมากเลยนะครับไม่ได้แบบไม่ชอบอะไรปวดหัวแต่ที่เขาแบบมาทำตรงเนี้ยเพราะว่าเขาก็ตามแฟนมาเลยนี่ครับติดแฟนประมาณนั้นหมาเด็กเป็นแบบฟิลไทป์หมาเด็กขี้อ้อนเลยนะครับแบบติดแฟนแบบที่สุดแล้วเขาตามแฟนมาที่มาสอนวิชาอะไรคะผมวิชาคณิตศาสตร์ครับสอนได้แต่ในเรื่องครับใช่สอนคือแบบนี่ต้องเป็นแบบนี้นะในเรื่องจะดุๆหน่อยในตัวไม่เลยครับเลยวิชาใช่ยกเว้นต้องก็จริงๆก็ต้องมีสกิลมากขึ้นในด้านแบบการเป็นครูอะไรเนี่ยก็เข้าใจคุณครูมากขึ้นคุณครูหลายๆท่านเลยเนี่ยมากขึ้นนะเพราะแฟนคลับเราหลายคนก็เป็นครูเราก็รู้สึกว่าการเป็นครูแม่งแบบเหนื่อยจริงอะไรเนี่ยที่อยากให้แบบลูกศิษย์ได้ดีอะไรเนี่ยครับเป็นครูเหมือนกันครับเป็นครูเหมือนกันที่นั่งอยู่ตรงนี้4 คนเป็นครูหมดเลยใช่ครับแล้วมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นทำให้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงถูกปะครับก็คือเกิดจากที่ตัวผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุครับผมแล้วกลับไปเป็นเด็ก7 ขวบอย่าจุนกันเพราะเหมือนแบบเหมือนไปเกิดใหม่ในเขาเรียกว่าอะไรคืออายุมันลดลงเนี่ยเหมือนเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งมาสวมเราอะไรอย่างเงี้ยครับมาอยู่ในร่างเราดีกว่าต้องสลับกันไปวันเว้นวันครับผมใช่ซึ่งตัวผมเองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผมเองไม่ชอบเด็กอยู่แล้วก็ต้องมาดูว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับกับการที่แฟนตัวเองกลายเป็นเด็กแก้ไขปัญหายังไงต้องเลี้ยงเขาใช่ก็โอ้โหกินอะไรกินอะไรแหวะเลยแหละเลี้ยงด้วยอะไรเลี้ยงด้วยลำแข้งไม่ใช่แล้วตอนแสดงเป็นเด็กครับมันคือต้องทำท่าทางครับก็เด็กๆแหละครับพี่ส่วนใหญ่ก็แอคชั่นเน้นแอคชั่นเยอะแอคชั่นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เสียงก็เสียงเด็กลงนะแต่ก็ไม่ได้นึกถึงว่าแบบต้องทำให้เสียงเด็กดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่ทำไปเลยใช่เหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับไม่คิดเพราะอย่างที่เขาบอกว่าเด็กเขาจะไม่ค่อยคิดจะเวลาจะทำอะไรจะถามอะไรจะพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ต้องเป็นครูอยู่แล้วก็ต้องไปเลี้ยงเขาด้วยใช่แล้วด้วยบวกกับการเราแบบเราไม่ได้ชอบเด็กอยู่แล้วพี่แค่ในโรงเรียนเราก็จะตายอยู่แล้วใช่ไหมครับในเรื่องเลยเนี่ยอันนี้กลับบ้านมาก็ต้องมาเจอแฟนที่เป็นเด็กอีกก็คูณ2เลยความแบบชิปเป่งแบบนี้ครับในเรื่องคือเรียกว่าเป็นลุงถูกไหมใช่ครับตัวน้องซันที่เป็นเด็กเนี่ยจะเรียกครูผมเมฆว่าเป็นลุงครับใช่ครับแล้วก็แบบพอแบบชีวิตจริงเราก็แบบเป็นลุงเป็นน้องอยู่แล้วถูกไหมครับและในเรื่องมันก็แบบต้องเป็นลุงกับเป็นป้าครับเป็นลุงกับเป็นหลานเป็นลุงกับหลานลุงกับหลานครับมันต่างกันนะเพราะมันพี่แซนต้าที่อ้อนอยู่นะในเรื่องครับใช่แล้วชีวิตจริง
จริงๆเขาก็มีมุมนั้นนะคุณจริงคุณมีอยู่นะหมายถึงว่ามุมแบบเป็นเด็กขี้อ้อนคุณเป็นมักเน่คุณเป็นแบบเป็นแบบเด็กเล็กสุดในวงหรือว่าเป็นแบบน้องเล็กในเพื่อนในสายรหัสอะไรเนี่ยคุณก็มีความแบบ ก็ถือว่าไม่ได้ไกลกันมาก ไม่ได้ไกล ตัว มากมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ แต่สองข้างหลังนี่เป็นสายซัพพอร์ตเนาะ ใช่ค่ะ คือก็นั่นแหละค่ะ ด้วยความอยู่โรงเรียนเดียวกันเนาะแล้วก็เป็นครูด้วยกันแล้วพอเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยหนูได้รับเป็นผอ.รักษาการแทนค่ะ แล้วใช่ผอ.สาวโดยที่เราก็ไม่ได้ทันได้ตั้งตัวบวกกับมาเจอเหตุการณ์ต่างๆอะไร ต่างๆก็ทำให้พวกหนูอ่ะต้องช่วยกันแก้ปัญหาไปบวกกับแบบไม่ให้โรงเรียนมันเกิดความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ วุ่นวาย มีตำแหน่ง ครับผมรับบทเป็นครูจี้ครับก็เป็นครูสอนพละก็จริงๆอ่ะรู้จักกับพบเมฆตั้งแต่วัยเด็กเพราะเรียนโรงเรียนเดียวกัน เป็นเพื่อนกันมา ใช่ครับแล้วก็บังเอิญว่าเข้ามาโรงเรียนมาเป็นครูปุ๊บเอ้าเจอเขาเป็นครูที่โรงเรียนนี้อยู่แล้ว แล้วก็มารู้จักว่าอ่ะเขาเป็นแฟนกันแล้วอันนี้เป็นผอ.เรื่องนี้เป็นคอมเมดี้แบบมากๆเลยเนาะพี่เคต้องก่อนอันนี้ก็เป็นแนวแบบเข้มข้นมาตลอดเนาะ ครับ เป็นไงบ้างครับพอมาเล่นเรื่องนี้คอมเมดี้สดใสเลย ไม่มีอะไรครับรู้สึกว่าตัวมันอาจจะคือตัวละครผมอาจจะไม่ได้ยากหรือท้าทายเท่าสองคนนี้ เพราะว่าเราจะเป็นแนวแบบตัวซัพพอร์ตหรือว่าเป็นสีสันของเรื่องที่แบบอาจจะไม่ได้มีปมของตัวเองตัวละครเยอะขนาดนั้นใช่ครับแต่ก็จะมีเรื่องส่วนตัวที่ตัวเองมีเป็นโรค OCD เรื่องความเป๊ะหรือว่าเรื่องแบบ ครับ นู่นนี่นั่นต้องเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเรื่องเนี้ยที่ต้องคอยคีปคาแรคเตอร์ว่าเอ้ยไอ้นี้ไม่ได้นะต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ซันมี่นะจ๊ะแบบเราเป็นสายแบบ มีโรคอะไรบอกเลย แต่พอเข้าฉากด้วยกันนี่มีหลุดมีอะไรกันบ้างปะ โอ้โห มีนะคะ ยิ่งเป็นซีนแบบว่าดราม่าด้วยน้องตอนนั้นอะที่แบบมันต้องร้องไห้อะ ใครร้องนะ อ๋อไอ้ที่นี่ไง ร้องเลยอะนะ พี่ขำอะ โอ้โห ยากมากค่ะ อันนั้นขำเลยนะ ไม่รู้มันขำเกิดจากอะไรเส้น มันโดนเส้นอะไรไม่รู้ จำได้คือผมนอนฟังเขาคุยกัน นี่ต้องรอ คือก ำลังซ้อนๆแล้วก็ รอเขาอยู่ หลายรอบมาก อะไรนะ จนแบบ โดนด่า คือแบบบอกคือไม่ได้อยากให้เกิดคือขอโทษทุกคนจริงแต่มันหยุดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็งงเหมือนกันแทนที่จะไปซีนที่มันตลกๆอยู่เนาะแต่เนี่ยเครื่องติดแล้วมันยากแล้วค่ะเนี้ย เครียดยิ่งขำผมบอกเลยพี่ยิ่งความเงียบมันมาเท่าไหร่ในกองไม่ยิ่งขำ จริงไม่ยิ่งน่ากลัวเลย แค่ได้ยินเสียงหายใจใครดังๆหน่อยก็ขำแล้วขำอะไรอ่ะ เราสงสัยแล้วไปไกลด้วยนะเอาหยุดไม่อยู่ ใช่ค่ะ ผม ง กับ ง ดุเนี่ยยิ่งขำเวลาเขาดุเขาเครียดเลย มันหยุดไม่ได้ ชอบเลย มันแล้วมันผ่านไปได้ด้วยวิธีไหนครับให้มันแบบ โอ้โห ก็ไม่มีซีนนั้นนะครับ ไม่ ไม่ ได้ ได้หรอกไม่ก็ต้องทำสมาธิแล้วก็ฮึบไม่มองหน้านะ นึกไม่มอง ไม่มองหน้าก ว่าจะได้ก็นานอยู่ค่ะหลายเทค มากเลยใช่ไหมพี่แบบพี่ซันต้าแบบพอมาเล่นเรื่องเนี้ยมันคอมเมดี้มากเลยเนาะมันเหมือนพอมาดูเราดูเด็กลงไปเลยเนาะ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ ก็เรียกว่าเป็นแนวใหม่ๆสีสันใหม่ๆเพื่อเซนต้าแล้วกัน มุมใหม่ของพวกเรา อืม ก็ จริงเป็นทางที่ไม่ถนัดเลยเรื่องเนี้ยเป็นเรียกว่าเป็นเวย์ใหม่ๆที่แฟนคลับจะได้ดูกัน ใช่ เป็นมุมใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นเพอร์ต้าในชีวิตจริงไป จนโทนี้ ใส่ จริง ใส่สีสันอย่างนั้นแน่นอนครับผม เรื่องนี้คือน่ารักแบบเต็มข้อเลยครับ เต็มชีวิตเราไปแล้ว แล้วเขาไม่เป็นครูนี่คือต้องไปเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการเป็นครูไหม จริงๆก็มีศึกษาเพิ่มเลยครับ วิธีการสอนหรือ คลิป ว่า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อะไรแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่จะหนักๆเนี่ยคือต้าครับ อืม ของผมตัวละครผมการเป็นครูมันก็จะเป็นครูที่ ครูที่ยังแบบมีความ ความชิวๆอยู่ มี ความ เป็นเด็ ที่ กอะไรอย่างเงี้ย แบบเหนื่อยเด็กอะไรนั้นมันก็ยังเล่นได้แต่ต้าเขาต้องเป็นครูที่มี energy เป็นครูรักเด็ก เป็นครูที่แบบหลงในการเป็นครูมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หาวิธีสอนมาใหม่ๆมาสอนเด็กอะไรอย่างนี้ ใช่คือความแตกต่างของโซล่านี่คือเขาจะเป็นคนที่คิดอะไรอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วจะมีอะไรใหม่ ครับ ๆมาหลอกล่อเด็ก ใช่ ได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็เวลาแบบว่า เป็นลุงกับเด็ก7 ขวบแบบเนี้ยมันก็ยังมีโมเมนต์ให้เราได้ฮอปตลอดเลยเนาะดูจากตัวอย่าง คือ ลุงกับเด็ก7 ขวบนี่จะ จะเป็น ไม่มีพาร์ทฮอปครับ ใช่ ใช่ จะมีความปวดหัว จะเป็นเหมือนการเลี้ยงลูกมากกว่าครับ อ่า ฟิวเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ แล้ ยว คนดูก็จะแอบแบบจินตนาการไปว่าแบบมัน ผมว่า น่า น่า รักอะไรอย่างเงี้ยนะ คือในเรื่องอะครับมันจะสลับกันวันเว้นวันครับใน EP หนึ่งก็คือจะสลับไปสลับมา1 วันเนี่ยเป็นเด็ก1 วันเนี่ยเป็นโซล่าไอ้พาร์ทที่หวานๆก็คือจะอยู่กับโซล่าที่เป็นผู้ใหญ่ ส่วน แล้ว ตอน แล้วพอสวิตช์เป็นซันปุ๊บ ครับ ทุกคนจะได้เห็นมูดแอนโทนที่มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป แน่นอนอย่างเห็นได้ชัดครับ ทุก ถ้า คน พอพี่ซันต้าเล่นเป็น2 คาแรคเตอ
สองคาแรคเตอร์ ที่แตกต่างกันไป เรา เลย ปรับ ครับ แบบเวลาเราเข้าฉากมันสวิตช์ยังไงเนี่ย โอ้ยเหนื่อยพี่เหนื่อย ก็กดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ นั่นสวิตช์ไฟ ในสวิตช์ไฟ บ้าเปิด ครับ เปิดปิด กดบ้างไม่ใช่ ก็เหนื่อยมากพี่คือมันต้องแรกๆอ่ะยังจูนไม่ได้ครับ ก็ยังมีความงงว่าอะไรคือซันอะไรคือโซล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆ พอจับจุดได้มันก็ จับจุด จุดแบบโอ้ยสบายอะพี่ แล้วตอนเป็นเด็ก7 ขวบมีวันที่ต้องไปสอนหนังสือเด็กไหมคะ มีพี่มี เด็กสอนเด็กเนี่ยเหรอ มี ความสนุกคืออยู่ตรงนี้แหละ ความสนุกความปวดมันอยู่ตรงนี้แหละพี่มันจะมีอะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ดูแน่นอน มันเหมือนเด็กมาเจอกันนะครูก็เป็นเด็ก ครับ ใช่ แล้วนั ค่ะ กเรียนก็เป็นเด็กอยู่แล้ว แล้วเด็กยังคิดว่าเขาเป็นครูอยู่แต่จริงๆเขาเป็นเด็กอะไรอยู่เนี่ยมันเป็นไม่รู้ ไม่รู้ ใช่ครับ ใช่ค แล้ รั ว บ ก็ป่วนเลยป่วนเลย ป่วนมาก ป่วน ผมว่าคนจะให้กำลังใจ3คนนี้มาก ในการที่ต้องเลี้ยง ต้องปราบ ในเรื่องนี้ผมอาจจะกลายเป็นตัวร้ายก็ได้ ไม่แน่ ไม่ได้ สนุก นะ นะที่ดูมันดูน่ารักเนาะ น่ารักครับ น่ารักเลย พี่เพิร์ดนี่คือเป็นสายแบบ ครับ ร็อกๆมาแล้วพอมาเล่นอันเนี้ย ยากครับ ยากไหม ตอบก่อนเลย ต้องทำแล้วทำไงอ่ะ คือผมดีใจมากครับที่ได้เล่นเรื่องนี้นะผมรู้สึกว่าพอเราเป็นนักแสดงอะเราต้องทำให้ได้ทุกบทบาทเลยเนี่ยแต่ถามว่าความชอบเราอะกับอันเนี้ยมันคือคนละฝั่งกันเลยมันเหมือนคนละขั้วกันเลยนะครับก็ยากเลยครับโคตรยากเลยเรื่องนี้ แต่ก็แบบผ่านไปได้ด้วยดี ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ข้างหลังค่ะพี่แซมมี่กับพี่เวลาเข้ากับเด็กในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันวุ่นวายทุกโซน วุ่นวายค่ะวุ่นวายแต่ว่าหนูเองอ่ะไม่ค่อยได้เจอเด็กบ่อย ส่วนมากจะแบบมาเดินตรวจตราว่าแบบเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพวกเนี้ยน่าจะรับบทหนักอยู่ เพราะเด็กเขาบางทีก็โอเคว่านอนสอนง่าย บางวันเขาเหนื่อยเขาเริ่มง่วงเขาหิวอะไรอย่างเงี้ยเขาร้อนเขาก็มีบ่นมีงอแงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปเล่นกับเด็กจริงๆเลยนะเป็นแบบนักเรียน ใช่ครับ ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ เราต้องปรับตัวเยอะไหม ผมว่าไม่ค่อย เพราะว่าเรา มีอีกอันไหมล่ะ ยื่นใหม่สภาพไม่ค่อย ใช่เพราะว่าจริงๆ ผมเคยตอนอยู่ต่างประเทศเนี้ยเคยเป็น TA ก็คือ Teacher Assistant ไปแบบสอนเด็กอยู่แล้ว แล้ววัยประมาณอย่างนี้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ยากจริง เราดูเก่งนะ ก็คือประสบการณ์เป็นครูพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ใช่สุดยอดวะ ดูฉลาดสุดใน3-4คนนี้เลยอะ ดูเป็นคนที่เพิ่งได้ คือตรงนั้นก็สามารถเอามาปรับใช้ในซีรีส์ของเรา ก็ไม่ได้เลย แล้วพูดทำไม พูดไปกันนะได้ครับได้ครับ ครับ ก็คือได้ก็คือมันก็ไม่ยาก ใช่ แต่ก็ แต่ก็ไม่ง่าย ไม่ง่าย เรามีอินโฟไวส์อะไรกันไหมแบบว่าแบบเราเล่นด้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยในฉากในบท ไม่ค่อยเลยเรื่องนี้ ทำ เรื่องนี้ไม่ค่อย ได้ ทำไม่ค่อยได้ เรื่องนี้ส่วนใหญ่จะ เรียกว่าไงคือจะไม่ค่อยอินโฟไวกันมากกว่า ไม่ค่อย improvise ใช่ครับ ก็จะไปตามไดเรกของภูมิกับพี่ภูมิกับครับ ภาพ ขออีกไหมค์นะ ว่าเดี๋ยวถ้าเล่นกันไปเรื่อยมันจะไปออกทะเล ทะเลไป หยุดไม่อยู่นะ ครับ ใช่แค่พูดกันให้ตรงก็ยังยากอยู่ดี จริงพี่ ให้ซัมมี่พูดแบบไม่ติด โอ้ยาวอ่ะ แต่ยาวจริงเรื่องเนี้ยคือประโยคมันยาวมากครับ มันยาว ติดกันบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็มีซีนดราม่านะนอกจากสดใสน่ารักแล้วซีนดราม่าก็มีเยอะไหมครับ พอหอมปากหอมคอแล้วกันพี่ ใช่ นิดเดียวพี่เรื่องเนี้ย 60%ร้องไห้ ประมาณนั้น 40%ข หยอกเล่นนะหยอกเล่น มีบ้าง มีบ้างก็มีให้ครบรถของซีรีส์แล้วกันครับผม เรื่องนี้ต่างจากเรื่องก่อนอันนี้เรื่องก่อนที่ผ่านมายังไงบ้าง โห เพราะมันมีความเป็นสดใส เข้าปากเลยไหม อ๋ออย่างคือดราม่าเรื่องเนี้ยมันจะมีปม อันเนี้ยคือเป็นจุดที่ทำให้เนื้อเรื่องทั้งหมดมันดำเนินมาถึงตรงนี้ได้ครับ ใช่ ก็จะเป็นดราม่าใหญ่หน่อยอ่ะพี่เพิร์ดพูดไป ผมว่าดราม่าเรื่องเนี้ยแตกต่างครับแตกต่างจากเรื่องอื่น ด้วยโครงเส้นเรื่องด้วยครับมันมีความเป็นชีวิตของพวกเราทุกๆ คนมีความเป็นมนุษย์ครับซีรีส์ปกติก็คือจบบริบูรณ์นี่คือรักกันก็คือจบใช่ไหมครับแต่ซีรีส์เรื่องเนี้ยคือมันเริ่มหลังจากคำว่าจบบริบูรณ์ของในซีรีส์แหละมันคือการที่เราต้องมาใช้ชีวิต เรามาเจอปัญหาในการเป็นชีวิตคู่นะครับเราเป็นคนไม่ชอบเด็ก แต่เขากลายเป็นเด็ก
เราจะทำได้ยังไงอะไรเนี่ยใช่ครับ แล้วพี่เบิร์ดก็ต้องปรับตัวเยอะเลยสิ เยอะมากครับเรื่องนี้เยอะเลยแล้วด้วยผมอะสองเรื่องตอนนั้นมันชนกันครับ มันไม่เหมือนกันเลย คาแรคเตอร์คนละแบบ คนละฝั่งครับ ก็ต้องสวิตช์นะ สวิตช์ไปสวิตช์มาครับก็จิ้มบุก ไม่ดิตอนแรกมี3เรื่องด้วย มีสติคุณทีด้วยครับ ใช่ อ๋อ ก็อันนั้นก็ธงแดงอันนี้ก็จะเขียวจะส้มอะไรก็ผสมสีกันมั่วเลยครับพี่ ถ้ามีดราม่าไหมต้องดราม่าไหมต้องมีแบบ นิดหน่อยมีปะของแกมีปะ มองหน้ากันด้วย อ๋อมีบ้างครับ มี ก็จะเป็นเรื่องกลุ่มเพื่อนมากกว่าปะที่แบบก็พยายามช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เนอะ บางทีมันก็หนักอะหมายถึงว่าสิ่งที่เราเจอที่เราต้องแบกรับของแต่ละตัวละครเนี่ยค่ะแล้วบวกกับสถานการณ์ที่เราเจออยู่อะไรเงี้ยมันก็อาจทำให้แบบเครียดแล้วก็มีการแบบว่า ต้องให้กำลังใจกันมีการมาปรับทุกข์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แซมมี่เป็นคนแบบดูเฮฮาสนุกสนานเลยเดี๋ยวเข้าดราม่านี่มันยากไหม ยากนะสำหรับหนู อืม คือแค่ว่าหนูอ่ะชอบเล่นดราม่านะแต่แค่ลึกๆในใจอ่ะมันกลัวคนไม่เชื่อหมายถึงว่าติดภาพเราใช่ค่ะเพราะว่าอย่างแต่ก่อนเนี้ยเคยหนูร้องไห้สุดตัวเลยอะแบบเพื่อนนั่งขำ เพราะ ท่าทางหนูในการร้องไห้อะแต่มี1คนที่แบบอินเขาบอกว่าหนูอินมากเลยพี่บอกมีคนเดียวอะจากเป็น10เนี่ยหนูก็เลยทำให้รู้สึกว่าหรือว่าเรา เราไม่เหมาะกับดราม่า อะไรอย่างนั้นแต่ว่าชอบมากเลยนะ ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้มันแต่ก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้ขนาดนั้น หนูว่าจะไปที่ตัวของ2คนนี้มากกว่า สลับกัน เราพอการทำงานด้วยกันในกองเป็นไงบ้างคะสนุกสนานไหม โอ้โหมันครบรถครับมีทั้งสนุกมีทั้งความเครียดก็มีนะเหนื่อยแต่เราเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยคูณ2ครับเพราะว่าเราต้องเมเนจกับเด็กด้วย ใช่ เรื่องนี้ครับ เข้ากับเด็กทีนึงเยอะไหมคะ 10 กว่าคนครับ 20 คน คือเป็นสเต็ปขึ้นมาว่าให้เราต้องสอนจริงในห้องเรียนเลย ใช่ แล้วเราเป็นครูอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ดีสนุก เด็กห้องหนึ่งเต็มๆเลยพี่ ก็เหนื่อยอยู่ฮะเรื่องนี้ แล้วเราต้องไปแบบ แต่สอนอยู่ห้องเดียวนะ นั่นแหละพฤติกรรมเป็นเด็กยังไงอะ คือจริงๆน้องๆอะครับต้องชื่นชมน้องๆก่อนว่าน้องเก่งกันมากครับมีความเป็นเซนส์นักแสดงสูงมากเหมือนเราดูแฟนฉันสมัยก่อนนะครับแต่ละคนก็จะมีคาแรคเตอร์ แตกต่าง แตกต่างกัน แล้วเรื่องจำบทเนี่ยต้องชื่นชมเขานะเขาจำเก่งกว่าพวกเราอีก เป๊ะหมดแล้วเป๊ะเลยอ่ะ เขาพูดเขาแบบยังเด็กอยู่อะเขาเก่งจริง เขาเป๊ะเขาสับเขาเลิศอ่ะ เขาปึ้ง จริงครับต้องขอบคุณเด็ก ที่ ที่นี่ เข้าเรื่องนี้ด้วยกันต้องมีปรับอะไรกันอีกไหมครับหรือว่าแบบเราคลิกเราแบบรู้มุมกันละ ผมรู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นครับเรื่องเนี้ย ใช่ครับ สนิทกันมากกว่าเรื่องที่แล้วอีกปีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยแบบมันเล่นกันเข้าขาดีครับ ทั้งในจอทั้งแบบตอนอยู่นอกจอเลยมันก็สนุกนะครับใช้ชีวิตสุดเหวียงเนี่ย แล้วเรื่องนี้คือแบบ ไม่อ่อมเลยพี่เรื่องนี้ทำให้แบบ มันตัวอย่างมัน ใช่ครับ ดูเฟรชดีอะ ใช่ครับก็มีความสดใสมีความแบบเป็นเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ครับ แต่ตอนถ่ายนี่คือโอ้โห โอ้ ความเฟรชไอ้ที่กว่าจะออกมาได้ ใช่พี่ เราต้องอัพเอเนอร์จีแบบเหมือนเราไม่ได้ใช้ชีวิตปกติอะไรเนี่ยครับ ค่อนข้างเซเรียลนิดนึง ใช่ครับ สนุกเลยพี่เคล่ะคะอยู่ในกองเป็นไงบ้างคะ สนุกครับ สุขล้น ใช่ไม่ได้มีอะไรกังวล หมายถึงว่า ตัวละครมีแค่เนี้ยครับ4 คนแล้วหลักๆก็คือเข้ากันเองแล้วก็เข้ากับเด็ก ซึ่งเด็กเนี่ยเขามีพลังมี energy อะไรของเขาอยู่แล้ว ที่แบบแต่ละวันเนี่ยจะมีเรื่องอะไรให้สนุกแล้วก็ปวดหัวไปด้วย ก็คือทั้งเรื่องมีหลักคือเรา4 คนนี้เลย ครับ เรา ครับ จบจากกองพวกเราต้องมีการแบบคุยกันในกลุ่มไหมครับว่าเราแบบจะไปเวไหนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย เข้าของพวกมัน ครับ แล้ว ปุ๊บใช่ครับ ก็คือต้องรีบกลับไปพักผ่อนแล้ว ใช่แต่ละคน ใช้ energy แบบเยอะมากไงคะมันแบบ ถ้าคุยกันส่วนใหญ่ก็เรื่องรถเลยเรื่องรถเรื่องอะไรเนี่ย เป็นแบบผ่อนคลายมากกว่า เป็นชีวิตส่วนตัวมากกว่าใช่ครับจะไม่เรื่องงานก็หนักแล้วอะทำงานหนักเสร็จแล้วก็อยากกลับไปพักผ่อนแล้วแหละครับ แต่ energy ต้องเยอะเนาะเพราะอยู่กับเด็กเนี่ย energy ของทุกคนต้องห้ามอ่อมอะเนาะเพราะมันต้องสู้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่ใช่ครับคือเด็กเขาไม่สามารถแยกออกหรอกว่าอ่ะนักแสดงอ่ะของอย่างพวกเรามันจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันจะมีเทคที่เราเล่นเต็มได้ กับเราเล่นแบบผ่อนแรง อะไรอย่างนั้นแต่เด็กเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาก็สนุกไปเขาก็คิดว่าทุกอย่างมันคือเต็มหมดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเบาเขาก็เล่นเบาๆตามเราอะไรอย่างเงี้ย เล่น มันทำให้เราต้อง energy เต็มตลอดเวลาที่อยู่กองอะไรอย่างเงี้ยครับ แ
เมเนจยาก ตัวอย่างออกไปฟีดแบ็กดีเลยเนาะครับเป็นไงบ้างถึงพวกเราอย่างไงบ้าง ร้อยกว่าล้านนะ โอ้ยก็2 ล้าน 12.5 ล้าน ขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆ ดีใจไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับ ใช่ครับ ก็ชื่นใจนะหายเหนื่อยเลยอะ ใช่ 6 เดือนที่ แต่ ผ่านมา นี่อยากรู้ว่าพอแบบตัวอย่างออกไปแบบเพื่อนๆหรือคนใกล้ชิดเห็นว่าเราแบบมาในคาแรคเตอร์แบบนี้สดใสฟีดแบ็กถึงเรายังไงบ้าง แค่ว่าเป็นครูก็เพื่อนก็แบบฮะมึงไงนะเป็นครู บอกก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกัน ก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยแรกๆก็แอบมีความกังวลค่ะว่าแบบเหรอวะคือกลัวพรีเซนต์ออกไปได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถึงเวลาจริงๆมันไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นใช่ค่ะเหมือนสอนเด็กๆก็เน้นแบบว่าจอยๆไปมากกว่า เพราะว่าเด็กๆเขาเองอ่ะไม่ต้องห่วงอะไรอยู่แล้วเขาเป็นตัวสีสันของเรื่องอยู่แล้วด้วยใช่ค่ะ มันจะมีดูตอนแรกกับเป็นแฟนด้วยนะเรื่องนี้ ใช่ครับ เป็นงานอะไรยังไงครับ งานรักครูเท่าโลก Lesson 1 ครับ อืม ก็เดี๋ยวมีไปดูหนังกับพวกเราครับผมพบกันที่พิรัตฮอลล์ครับผมวันที่ 14 มีนาคม ก็คือ EP แรก ใช่ครับ วันแรกที่ออนเลยครับผม มันจะมีความพิเศษนอกจากดูตอนแรกแล้ว เพราะดูในฮอลล์เลยนะไม่ใช่โรงหนังในฮอลล์เลย ครับ เป็นครั้งแรกนะที่บ้านเราไปที่พิรัสฮอลล์ ใช่ แล้ว อัน ก็ นี้บอกเลยขิง เป็นครั้งแรกเลย ครั้งแรกมันตื่นเต้นด้วย ตื่นเต้น ฮอลล์ใหญ่ ฮอลล์ใหญ่ หอใหญ่ก็คิดว่าเดี๋ยวมีอะไรพิเศษมาให้ ได้ รับชมกันแล้วกันครับผม รับชมรับฟังกัน รับฟัง จริงๆมีเพลงปล่อยไว้ด้วยครับ ชื่อ อารักครับผม เราจะได้ชมกันในงานนี้ครับ ครับ แน่นอนข้างหลังนะคะมีความพิเศษอะไรจะมีโสมแบบเป็นครูอะไรอย่างนี้ อ๋อ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผม รอติดตาม รอติดตามคือสปอยเยอะไม่ได้ในงานนี้รอติดตามนะครับผม เปิดจำหน่ายบัตรยังคะ เรียบร้อยครับผมโซเอา โซเอาแล้ว เรียบ ด้วย ร้อย จริง ค ปะ รับผมใช่ ว่าเป็นไงบ้างครับฟีดแบ็กดีสุดๆไปเลย ครับ จริงต้องขอบคุณแฟนคลับมากที่สนับสนุนพวกเรา4 คนมากๆครับ คือ ดีใจแบบจริง ๆ ที่แบบมาหากันแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้ใน EP แรกอย่างเนี้ยก็ดีใจรับรองว่าฟินจิกหมอนแน่นอน จิกหมอนแน่นอน ทั้งเงาๆอยู่ก็มาดูกันในโรงได้ เอาผ้าห่มเอาอะไรไป ครับ จิกกันได้ครับ สี่คนที่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะคะในการทำงานซีรีส์ เต็ม อย่างหนูเคยเจอ2 คนนี้ ครับ มาแล้ว มาแล้ว ใช่ของเพิร์ดตั้งแต่เกือบ10 ปีแล้วอะไรเงี้ยพันต้าก็รู้จักมานานแล้ว อยู่ค่ายเดียวกันเลยมาก่อน แล้วกับพี่เค ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก ใช่ แล้วพี่โรบิสต้าเจอพี่เค ครั้งแรก ครั้งแรกครับ ใช่ เอ้าเหรอ อยู่กันข้างนอกแต่ไม่เค อ๋อย เพิร์ดก็ไม่เคยเล่นกับเคเหรอ เจอที่บ้านโอ่งเลยตอนนี้ โอเครู้เรื่อง เป็นไงบ้างคะพอเรามาอยู่ด้วยกันเจอกันครั้งแรกครับเขา ก็ส ก็ นุกครับ ไม่มีอะไรเนอะ มันนะ สนุกดีครับ สนุกดีครับ ก็คือไปได้เลยไม่ ใช่ไม่ได้มีใช่ครับหมายถึงอาจจะแบบเรื่องสนใจหรือความชอบอะไรก็แบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือน ใช่ไหมซามิ ใช่ค่ะหนูชอบรถมาก คือหนูไม่รู้เรื่องอะไรกับเขานะเขาคุยเรื่องรถกันแล้วแบบหนูก็ไปขอรู้ด้วยอะขอเฮ้ยคืออะไรวะอ๋ออ๋อ พอไปสั่งเบรกปุ๊บเนี่ยจุดเรื่องแรกที่เราต้องคุยกันคือเรื่องรถเลยเหรอสั่ง นี่พวกเขา ไปเรื่อยนะ ไปลองรถบ้างไปอะไรบ้างอยู่ในกอง ใช่ครับ เหมือนได้แบบเป็นมีจุดมีเรื่องให้คุยกันเนาะ ครับ หลายๆพฤติกรรมอะไรไปด้วยกันก็สนุกดีเจอครั้งแรกอ่ะไม่อยากให้พลาดเรื่องนี้ สิ่งที่ไม่ควรพลาดที่เป็นแฟนต้องดูเรื่องนี้คืออะไรครับให้แต่ละคนฝากนิดนึง ยื่นมาเลยนะ พูดก่อน มันมีความเป็นมนุษย์อะไรกันครับผมคืออย่างที่บอกไปว่าคือเหมือนได้ดูชีวิตจริงหลังแบบหลังซีรีส์จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนดูคู่รักคู่หนึ่งที่ใช้ชีวิตกันเกิดปัญหา มีการทะเลาะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันใช่มันได้ร่วมแก้ปัญหาไปด้วยกันกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากฝากทุกคนด้วยครับทุกคนตั้งใจกันมากทีมงานทุกคนเต็มที่กันมากๆครับผมฝากด้วยนะครับรักครูเท่าโลกเลยครับ ครับก็อย่างที่ต้าบอกไปว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเหมือนกับการใช้ชีวิตจริงขึ้นมาเลยเนี่ยก็จริงๆมีทุกอย่างมีร่วมลุ้นครับจริงๆมีทั้งความคอมเมดี้มีดราม่าแน่นอนแล้วก็เรียกว่าครบรถเลยครับจริงอยากให้ไปเป็นกำลังใจกันว่าบทเรียนรักครั้งนี้จะผ่านไปได้หรือเปล่าจะเป็นยังไง ฉันก่อนละกัน หนูว่าได้ความแบบ
เวลาทำงานเหนื่อยๆมาเนาะได้แบบผ่อนคลาย โยนสมองทิ้งไปแล้วก็มาดูเรื่องนี้แบบว่าอบอุ่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้แบบเผื่อบางที ย้อนวาน นี่มันพูดไปคิดไปอยู่อะ ๆ หาทางลงอยู่คืนละได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะครบรถแน่ๆค่ะไม่ได้แบบแค่มีแค่ความแบบวุ่นวายหรือความเด็กแหละแต่หนูรู้สึกว่ามันน่าจะให้ความบันเทิงกับทุกคนได้ในวันที่แบบเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ จบสวยว่า โดนใจพี่เค ผมเป็นฝากซีรีส์ดีกว่า เพราะว่าพูดไปครบหมดแล้ว ครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์รักครูเท่าโลกนะครับ Love You Teacher นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งครับ ดูทีวีทางช่อง GMM 25 ย้อนหลังทางวันดีที่เดียวเท่านั้นครับ เวลา 3 ทุ่มครึ่งไงจ๊ะวันดีนะ ฝากงานอีกทีครับ ครับ ดูตอนแรกหน่อย ครับผมก็ฝากอีกรอบหนึงนะครับ งานรักครูเท่าโลกเลยเลสซันวันนะครับผมก็เดี๋ยวไปพบกันที่พิรัตฮอลล์นะครับไบเทคบางนาวันไหนจ๊ะ 14 มีนาครับวันเฟิร์สอีพีเรา นี่เจอกันนะจ๊ะ แน่นอนขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ บ